กับอีดอกไม้จันทร์หั่นล่ะซอยแหวนในคอในแขนเอาไปขายเลยตัว เอาไปเล่นไพ่มันสิยากหยังอย่าว่าแต่ซอยแหวนในคอในแขนงัวควาย7 ตัว 8 ตัวก็บ่เหลือเขามาจูงเอาเบิดแล้วกระเจ้านี่แหล้วเนาะเขามาจูงเอาเป็นหนี้เขาบ่มีเงินใส่หนี้เขาก็มาจูงเอางัวเอาควายตัวรถจะจักมือได้ล่ะเขาสิมายึดบ้านคือกันจักมือได้เขาสิมาหมางมาเพ่เอาเป็นหนี้หอบขางหอบแอวบ่กล้าออกจากบ้านตัวมันสิไปไสมันก็อยู่บ้านหั่นล่ะมันก็ทำส่งเฮ็ดคือจังคนบ่อยู่เฮียนนี่ตัวมันเอาแม่กุญแจมาล็อกข้างนอกไว้มันก็เข้าทางหน้าต่างมันเอาเกิดไปเสียงมันหนีคนมาทำหนีมันหลายผู้บ่ฮู้ก็ว่ามันบ่อยู่เฮียน